เป็นสีน้ำกลิตเตอร์แบรนด์คนไทยแถมแพคเกจจิ้งยังเหมือนเครื่องสำอางไปอีกโอ้ my god ดิจิทัลโคนไงวีนะจ๊ะท็อปิกในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสีน้ำกันนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีของเล่นใหม่จ้าเป็นสีน้ำจากแบรนด์ Pearl Grey นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นว่าแพคเกจจิ้งเขาฉีกมากแกเพราะว่าเขาทำแพคเกจจิ้งให้มันเหมือนเครื่องสำอางเว้ยแล้วสีน้ำที่เป็นโปรดักต์ขึ้นชื่อของเขาเนี่ยก็คือเป็นแบบที่มันมีกลิตเตอร์ด้วยก็จริงๆตอนแรกเราก็จะถ่ายคลิปอันบ็อกซ์นะที่จะมาเปิดดูสีน้ำ first impression กับทุกคนอะไรอย่างนี้แต่ว่าตื่นเต้นเปิดไปก่อนแล้วก็ลองใช้ไปก่อนแล้วนะคะก็วันนี้จะมาพูดถึงประสบการณ์การใช้ของเราให้ฟังแล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้บอกไว้ก่อนว่าทางแบรนด์เขาเป็นคนส่งของมาให้เรานะคะซึ่งก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะผมยังไงวันนี้ก็จะมารีวิวสีน้ำนี้ตามความคิดเห็นของเราเลยแล้วกันเนาะมีอะไรที่ชอบอะไรที่ไม่ชอบเราก็จะบอกหมดนะคะผมโอเคถ้าเกิดพร้อมไปแล้วก็ไปเริ่มกันเลยจ้าเรามาแนะนำน้องๆก่อนละกันที่เขาส่งมาให้เราได้ทดลองใช้นะคะซึ่งก็มีทั้งหมด4ตัวด้วยกันจะมีสีน้ำที่เป็น Metallic Series นะคะแล้วก็มีแบบนี้ที่เป็น Hologram ซึ่งมาในรูปแบบของพอร์ตแล้วก็เป็น Multichrome Series ที่อยู่ในหน้าตาแพคเกจจิ้งเหมือน Eyeshadow แบบนี้และอย่างสุดท้ายก็คือเป็น Nude Series นะคะนี่เหมือน Eyeshadow มากเลยดูดิเดี๋ยวยังไงคลิปนี้จะ time stamp ไว้ให้นะเผื่อใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็กดข้ามไปดูได้นะจ๊ะโอเคเราขอเริ่มที่ตัวแรกคือ Nude Series ก่อนเลยละกันนะครับอันนี้เราต้องรีวิวแพคเกจจิ้ง เหมือน Beauty Blogger อะไรอย่างงี้ไหม โอเคพูดถึงแพคเกจจิ้งเนี่ยก็ได้ก็คือแพคเกจจิ้งเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนเครื่องสำอางเว้ยซึ่งมันทำให้รู้สึกน่าใช้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีน้ำเนี่ยมันเลอะง่ายใช่ปะการที่แพคเกจจิ้งแบบนี้มันก็เลยจะดูแบบดูเปื้อนเป็นพิเศษอะนึกออกปะคืออันนี้แอบนอกเรื่องนิดนึงไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่เราอะเป็นคนที่ถ้าเกิดมีเครื่องสำอางที่แพคเกจจิ้งสวยๆอะเราก็จะแบบถนอมใช้นึกออกปะเพราะไม่อยากให้แพคเกจจิ้งเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพออันเนี้ยเขาออกแบบมาให้มันดูเหมือนแพคเกจจิ้งเครื่องสำอางแล้วมันดูสวยอะเวลามันเลอะมันก็จะรู้สึกแบบว่านิดนึงอะไรเงี้ยเก็ตไหมรวมถึงว่า cover ข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นพลาสติกใสมาเลยยิ่งทำให้เห็นความเปื้อนที่แบบมากเวอร์เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย enhance ความเปื้อนก็อันนี้อาจจะแล้วแต่คนนะคะถ้าเกิดเป็นคนรักสะอาดมากๆก็อาจจะรู้สึกเห็นแล้วหงุดหงิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรื่องนี้ผ่านไปมาพูดถึงตัวสีกันดีกว่าทั้งหมดนี้มี9สีด้วยกันนะครับทุกคนซึ่งชื่อสีเนี่ยขอเรียงจากซ้ายไปขวานะมีชื่อสี Ivory Nude Baby Skin นะคะ Reddish Tan Nude Pink Blush Honey Skin Burnt Sienna แล้วก็ Rose ตอนที่ใช้เรารู้สึกว่าสีค่อนข้างมีพิกเมนต์เยอะอยู่นะแล้วก็ชอบความที่สีเนื้อเนี่ยมีหลายเฉดให้เลือกใช้ด้วยก็รู้สึกว่าระบายง่ายแล้วก็เม็ดสีละเอียดอยู่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ขี้เกียจผสมสีผิวเองเว้ย ซึ่งนั่นก็คือฉันนั่นเองมันดีมากเลยอะเพราะว่านอกจากระบายเป็นสีผิวได้แล้วจริงๆเอามาใช้ระบายเป็นสีเงาก็ได้ด้วยโอเคจบไปกับ Nude Series นะคะต่อมาเราขอมาพูดถึง Metallic Series กันดีกว่าซึ่งอันนี้เป็นตัวไฮไลท์ของเขาเลยนะโอเคด้วยความที่สีมันเยอะมากเราจะให้ทุกคนดูสวอชของสีของเขาก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงให้ฟังกันเนาะสำหรับ Metallic Series อันนี้ที่เรามีนะคะเขาจะมีทั้งหมด30สีด้วยกันซึ่งตรงนี้ที่เห็นมันเปื้อน cover ด้านหน้านี้ก็คือเราทำเองนะคะทุกคน มันปูดแล้วมันก็เปื้อนออกมาแอบเสียใจจะบอกว่าหลังจากนี้สีที่รีวิวอะมีความถ่ายให้ดูยากมากเว้ยความแบบปุ้งปิ้งวิ่งวับของมันนะซึ่งบางช็อตมันถ่ายยากมากเว้ยเราก็เลยใช้กล้องมือถือถ่ายเอานะเพราะว่าเลยอยากให้ทุกคนเห็นความเล่นสีเล่นแสงของสีน้ำอันนี้กันนะคะแต่ละสีนี้มีชื่อของเขานะคะแต่ว่าต้องไปดูหน้าเว็บเนาะแล้วก็ในแต่ละช่องเนี่ยจะมีปริมาณ 0.5 ml นะคะคือพาเลตเนี้ยเราเข้าใจว่าเขาทำมาเพื่อคนที่อยากจะลองมีทุกสีแบบว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าสีไหนดีอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลองใช้มาทุกอันเลยเขาก็เลยมีอันนี้มาให้ซึ่งขนาดมันก็จะเล็กหน่อยแต่ว่าสามารถทดลองใช้ได้ทุกสีอะไรอย่างนี้เนาะ
สำหรับความเห็นของเราที่มีเกี่ยวกับ Metallic Series อันนี้นะคะเรารู้สึกว่าสีของเขามันเป็นประกายปุ้งปิ้งน่ารักมากเลยอะแล้วก็สีที่2อันนี้ที่มันดูสวอชออกมาแล้วไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสีโฮโลแกรมเนาะซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาให้เรามาเป็นแบบกระปุกแบบนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงให้ฟังกันแต่ว่าเราพูดถึง30สีอันนี้ก่อนก็ไปดีกีตาร์ทุกคนอยากเห็นกีตาร์ไหมอ้วมาช่วยรีวิวเหรอคะก็นั่นแหละไอตัวกระปุกเนี้ยก็คือสีเดียวกับช่องที่2อันนี้นะคะซึ่งเป็นโฮโลแกรมก็เท็กเจอร์มันก็เลยจะไม่เหมือนกับอีก29สีที่เหลือเนาะสำหรับสีที่เราชอบเนี่ยเราชอบสีขาวช่องแรกเลยเว้ยเพราะว่ามันจะออกดูมีความเป็นมุกนิดนึงอะกับสีทองอันนี้ที่พอระบายออกมาแล้วมันดูทองอะแบบสวยมากสำหรับ Metallic Series เนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดใช้น้ำในปริมาณหนึ่งเพื่อที่แบบละลายสีที่อยู่ในหลุมอันนี้ออกมาใช้อะแล้วสีมันจะออกมาสวยและชัดมากเว้ยแต่ว่าจริงๆก็สามารถระบายให้มันเป็นบางๆได้เหมือนกันนะแต่ว่าส่วนตัวนี่มีความรู้สึกว่าระบายให้มันชัดๆจะสวยกว่าแล้วก็สามารถใช้เทคนิค wet on wet ได้ด้วยนะทุกคนเราไปลองมาแล้วมันดูสวยมากเลยมันดูแบบเป็นกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยสวยมากซึ่งมีความคิดว่ารูปในอนาคตที่จะวาดอะไรเงี้ยก็จะลองใช้เทคนิคนี้ดูนั่นแหละสรุปว่าสีน้ำนี้ก็จะมีความเป็นประกายเรียบๆแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้ทั้ง30สีอะไรเงี้ยก็อาจจะแนะนำให้ซื้อเป็นอันเนี้ยที่มันเป็น 0.5 ml นะจะได้แบบลองเอาไปใช้ครบทุกสีดูนะครับผมต่อมาเรามาพูดถึง Hologram Series กันดีกว่านะครับคือเปิดออกมาเห็นข้างล่างแล้วมันแบบโอ้อย่างนี้เลยนะคือมันกลิตเตอร์แบบมุ้งวิบวิบวับแล้วก็แบบหลากหลายล้านสีมากเวอร์ในนี้นะคะสำหรับน้องคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องมีเทคนิคในการใช้เขานิดนึงนะคะถึงจะใช้ได้ดีซึ่งวิธีนั้นก็คือจะต้องควักสีเขาออกมานะซึ่งอันนี้มันเป็นวิธีที่คุณมุกเจ้าของแบรนด์บอกเรามานะก็คือเน้นควักสีออกมาแล้วก็แพ็คลงบนกระดาษอะไรเงี้ยมันจะได้เอฟเฟกต์ที่ดีที่สุดแล้วก็น้องคนนี้เวิร์กได้ดีกับกระดาษผิวหยาบด้วยนะคะอันนี้เจ้าของแบรนด์บอกมาซึ่งเราไม่ได้ลองนะคะแต่ก็เอามาบอกต่อกับทุกคนละกันเผื่อทุกคนจะเอาไปลองกันเองเนาะสำหรับคนที่สงสัยว่าอันนี้เนี่ยพอแห้งปุ๊บมันจะหลุดไหมก็มีสิทธิ์หลุดนะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้หลุดแบบล่วงลงมาขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาของไปโดนเอานิ้วไปโดนอะไรเงี้ยมันก็จะหลุดออกมาได้เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดหลังจากที่ระบายอันนี้เสร็จแล้วรอให้มันแห้งใช่ไหมก็คืออาจจะต้องหาอะไรมาทาเคลือบทับอาจจะเป็นแบบยาทาเล็บสีใสอะไรเงี้ยนิดนึงเนาะกันหลุดใช่แล้วเราก็ลองสวอชบนกระดาษสีดำให้ทุกคนดูด้วยเว้ยซึ่งมันออกมาดูดีมากเลยอะเราก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันดูเวิร์กมากสำหรับบนกระดาษสีดำนะแต่ก็อย่างที่บอกนะมันอาจจะใช้ยากนิดนึงมันจะต้องมีเทคนิคในการใช้แล้วก็หลังจากใช้เสร็จอาจจะต้องมีอะไรมาเคลือบเขาหน่อยกันหลุดเนาะโอเคสำหรับตัวสุดท้ายนี้นะคะก็คือน้อง Multichrome Series นั่นเองซึ่งหน้าตาแพคเกจจิ้งก็คือแบบเหมือนอายแชโดว์ไปอีกตอนที่สวัสดิ์สีซีรีส์เนี้ยให้กับทุกคนดูตอนแรกเราก็แบบอ้าวทำไมมันเป็นสีน้ำตาลไปหมดเลยล่ะจนกระทั่งเขาเอี้ยวตัวไปดูอีกด้านหนึ่งเท่านั้นแหละโอ้ my gosh จะบอกว่าเป็นสีที่สวัสดิ์ให้ดูโคตรยากอะทุกคนเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นคือมันมีความเล่นแสงแล้วมันจะต้องแบบขึ้นอยู่กับมุมแล้วก็องศาแล้วก็แสงที่ตกกระทบมันถึงจะเห็นเป็นสีที่เป็นทูคัลเลอร์ของเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนที่ใช้สีพวกนี้ก็อาจจะต้องเอียงคอดูนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ขอแทรกนิดนึงนะทุกคนอันนี้เป็นตัวอย่างงานของคุณมุกนะคะที่ใช้สีมัลติโครมในการระบายก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทดลองใช้สีอันนี้เท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยมีตัวอย่างให้เห็นชัดว่าถ้าเกิดเอาไปใช้ในงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมคุณมุกเขาก็เลยส่งคลิปมาให้แล้วเราก็เลยเอามาแปะให้กับทุกคนดูนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราค้นพบเกี่ยวกับ Multichrome Series อันนี้นะก็คือถ้าเกิดระบายบนพื้นหลังสีดำเนี่ยสีของเขาจะออกมาชัดมากสีชมพูสีม่วงสีฟ้าอะไรเงี้ยออกมาชัดมากทุกคนอาจจะเหมาะกับภาพที่ต้องการเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษนึกออกไหมสำหรับสีขาวข้างล่างอันนี้จริงๆมันเป็นแบบไม่มีสีนะทุกคนคือมันสามารถทาทับบนสีน้ำธรรมดาได้เพื่อเพิ่มความปุ้งปิ้งให้กับภาพนะครับผมนึกคำไม่ออกเมื่อกี้ สำหรับความคิดเห็นของเราในสีน้ำมัลติโครมอันนี้ใช่ไหมก็มีความรู้สึกว่าเขายูนิคมากเว้ยแต่ในความยูนิคนั้นมันก็ทำให้นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันว่าจะใช้เขาในสถานการณ์ไหนเก็ตไหมคือมันเหมือนมันจะเฉพาะทางมากๆซึ่งก็ถ้าเกิดไม่ได้อยากได้เอฟเฟกต์มัลติโครมแบบนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรเหมือนกันนะ
แต่อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาอาจจะเหมาะมากเลยก็คือเอาไปเขียนคาลิกราฟีทุกคนซึ่งเราก็กะว่าอาจจะลองใช้เขามาลองเขียนคาลิกราฟีในอนาคตเหมือนกันนะคะผมจริงๆเหมาะทั้งไอ้มัลติโคมซีรีส์แล้วก็เมทัลลิกซีรีส์เลยแหละยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาลองใช้ให้กับทุกคนดูกันลืมบอกไปว่าเนื้อสีเขาก็จะมีความหนึบๆแล้วก็สีแน่นนะคะความประกายนี่ก็คือจะพุ่งทะลุกระดาษเข้าตามาเราสุดๆไปเลยโอเคเรามาพูดสรุปอีกทีนึงให้กับทุกคนฟังหน่อยแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปของอาทิตย์ที่แล้วไปเนี่ยจะรู้ว่าเราเนี่ยก็ได้ลองใช้นะคะทั้ง3ตัวนี้ก็คือสกินโทนเมทัลลิกซีรีส์แล้วก็โฮโลแกรมเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่นะอันที่เป็นมัลติโคมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าสรุปรวมๆของเราก็คือเรารู้สึกว่าไอสีน้ำที่มีประกายอะไรเงี้ยจะเหมาะกับการที่มาเพิ่มลูกเล่นให้กับรูปภาพของเราอะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่เราอยากจะได้เอฟเฟกต์ความปุ้งปิ้งลูกปั๊บของกลิตเตอร์ของอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมส่วนอันที่เรารู้สึกว่า useful ทุกคนน่าจะชอบแล้วก็ใช้งานบ่อยอะไรเงี้ยก็คือ Skin Tone Series เลยซึ่งในบรรดา Product ที่เรารีวิวมาเนี่ยเราก็ค่อนข้างชอบอันนี้มากเหมือนกันนะจริงๆก็ชอบทั้ง Metallic Series แล้วก็ Skin Tone Series ชอบ2อันนี้คู่กันเลยอย่างที่บอกว่า Skin Tone Series คือเขาผสมสีมาให้อยู่แล้วก็มีให้เลือกหลายเฉดสีสำหรับสีผิวด้วยมันก็ง่ายสำหรับคนที่เกลียดผสมสีผิวเองเนาะส่วน Metallic แบบ30สีเนี้ยมันเหมาะกับคนที่อยากจะได้ทุกสีอยากจะมีครอบครองทุกสีแต่อาจจะไม่ได้ใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์นะคะสำหรับโฮโลแกรมเนี่ยถ้าเกิดนับในเรื่องของความประกายนะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือแบบพุ่งสุดกัน1ดิสโก้บอลแต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะใช้ยากหน่อยอาจจะต้องแบบควักเนื้อสีของเขามาใช้ถ้าเกิดอยากจะได้เอฟเฟกต์ดิสโก้บอลนะแล้วก็พอตอนสีเขาแห้งเนี่ยก็จะต้องหาอะไรมาเคลือบทับด้วยถ้าเกิดไม่อยากให้เขาหลุดเนาะส่วนมัลติโคมก็นั่นแหละเราว่าอาจจะเหมาะกับการเขียนคาลิกราฟีเว้ยยิ่งบนกระดาษสีดำเนี่ยยิ่งน่าจะปังโอเคและนี่ก็คือรีวิวสีน้ำแบรนด์ Progress ของเรานะคะสำหรับใครที่เคยใช้สีน้ำของแบรนด์นี้นะคะแล้วอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ให้กับทุกคนฟังอะไรเงี้ยก็เมนไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะผมแล้วก็แน่นอนว่าใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วสนใจอยากจะลองไปซื้อตามเนี่ยก็เราจะแปะลิงก์ร้านเขาไว้ที่ใต้ description นี้เอาไว้ให้นะคะผมร้านนี้ส่งแบบ international ด้วยทุกคนใครที่อยู่ต่างประเทศก็ไม่ต้องเสียใจมีโอกาสได้ซื้อนะคะสำหรับแบรนด์นี้โอเคหมดแล้วทุกคนยังไงก็หวังว่าจะชอบกันนะคะคลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะจ๊ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราไปแล้วลาก่อนต้นกินบ๊ายบาย